จะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดจะคืนกับเราจะทำอย่างซื่อขอแค่เธอจงไว้ใจและสัตย์แผ่นดินจะดีในไม่ขอคืนความสุขให้เธอประชาชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องอะไรนะครับชื่อเด็กชายอะไรครับตรงนี้ครับนามสกุลเลยครับตรงครับ กรทัดวันอะไรครับวันที่ครับวันทวินชื่ออะไรวะน้องชื่อน้องครับชื่อน้องอะไรครับน้องตัวเองครับชื่อน้องอะไรครับชื่อน้องกันครับชื่อน้องกันครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับค่ะสวัสดีครับอีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ